อยู่ที่วิลล่ามาร์เก็ตค่ะทุกคนมาช็อปปิ้งของเข้าบ้านอาหารการกินที่นี่ก็คือดีมากผักออร์แกนิกโปรดักต์นำเข้าต่างๆแต่ว่าวาเลนไทน์บอกนะคะว่าพี่แม่โชคดีมากเลยอยู่แถวนี้วิลล่าใหญ่มาก Let's take it to London. They don't have Paris. See? I should get a free ticket to London. Like, no, I don't want. I want a Paris. What is it? This is a door to heaven. You take a bite, you fly. You get angel wings and then you just go straight to the heaven. Really? Yeah, that's right. ทุกคนขนมยี่ห้อดีนะคะดีถ้าเกิดว่าใครลดหุ่นหรือกำลังแบบทานเฮลตี้อยู่แนะนำเลยเดลาลิต้านะคะคือปกติซื้อซาวครีมไปใช่ไหมแต่ว่ามันมีออริจินอลแล้วก็สโมกี้บาร์บีคิวขอลอง2รสนี้แล้วกันคือประเด็นแม่มดใช้สลัดของเขาอยู่ที่เป็นสลัดบาซามิกก็คือดีเหมือนกันดีมากอร่อยโซนนมต่างๆนะคะก็คือถ้าเกิดสายเฮลตี้มดก็แนะนำเป็นตัวอัลมอนด์บรีชแล้วก็ตัวนี้อันนี้เป็นถั่วพิตาชิโอนะคะเซอร์กิสอันนี้ก็ดีนะคะแล้วก็ครั้งที่แล้วมดซื้อตัวนี้ไปก็ดีเหมือนกันแต่รสชาติแบบไม่ค่อยถูกปากเท่าไหร่แต่ถ้าพูดถึงโซเดียมก็คือยี่ห้ออื่นก็คือ95มิลลิกรัมตัวนี้นะคะ80มิลลิกรัมมะพร้าวน้ำหอมแบบใหม่ออร์แกนิกไอเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่จุกพร้อมเสียบแล้วทานเนี่ยก็คือเก๋อะไรขนาดนั้นนะขอบอกนิดนึงคือโมดไปลิปขนตามาใช่ไหมแล้วขนตาโมดคือต้องบอกก่อนว่าเป็นคนแม่โมเป็นคนขนตายาวแต่มันไม่หนาแล้วเวลาดัดก็คือดัดได้แบบไม่ค่อยแบบบึ้งอย่างเงี้ยเวลาแบบก็ไม่ค่อยเห็นขนตาเท่าไหร่ทั้งที่เป็นคนขนตายาวงงมากก็เลยตัดสินใจไปลิปขนตากับร้านสิริสักอย่างซัมติงที่เซ็นทรัลเอมบาซีนะคะราคา 3,000 บาทแล้วมันงอนเด้งอะคือแม่ว่ามีปัญหาตรงหางตาจะเป็นคนที่หางตาแบบชี้ลงตรงนี้งอนพอถึงหางตาก็คือจะไม่เด้งพอไปทำก็คือดีมากให้ดูใกล้ๆดูทุกคนอันนี้คือยังไม่ได้ปัดมาสคาร่านะคะขนตาเป็นแบบนี้เลยทีนี้ด้วยความที่เราก็แต่งหน้าจัดเต็มก็คือก็ต้องปัดมาสคาร่าเป็นปกติใช่ไหมแต่เรามีความแบบคิดเองว่าเราไม่อยากใช้มาสคาร่าทั้งหมดที่มีอยู่คือเป็นประมาณแบบ10-20 แท่งมันคือมาสคาร่ากันน้ำหมดเลยเพราะว่าเวลาใช้มาสคาร่ากันน้ำใช่ไหมเวลาเราถูมันก็ต้องถูแรงนิดนึงมันอาจจะทำให้เส้นขนตาเราตกเร็วเพราะฉะนั้นเราก็เลยมองหามาสคาร่าที่ไม่กันน้ำหรือแบบมาสคาร่าที่ล้างออกง่ายก็มีเพื่อนแนะนำมา2 ตัวซึ่งตัวหนึ่งเป็นมาสคาร่าเขียวในตำนานเราเคยใช้ครั้งหนึ่งแล้วมันเป็นแบบฟิล์มแบบรูดออกเลยแต่ตอนนี้คือสั่งช้อปปี้อยู่แล้วมันยังไม่มาเราก็ได้มาเป็นอันนี้แทนนะคะไม่ได้ไทยอินนะบอกไว้ก่อนเก็บไม่ได้ไทยอินอันนี้คือไปซื้อมาที่7-11จะปังไหมเป็นคนแบบว่าปัดมาสคาร่าต้องหลับตาไม่รู้เป็นอะไรทุกคนนี่ก็ลองปัดไปก่อนว่ามันจะเป็นยังไงมาสคาร่าไม่ค่อยเกาะขนตาทุกคนหรือเพราะมันเป็นซองอะคือทั้งหมดทั้งมวลในหน้าหมดก็ไม่ค่อยแบบสนใจลิปสติกหรือปัดแก้มอะไรมากมายส่วนใหญ่สนใจมาสคาร่านะคะเพราะว่าเราเป็นคนขนตายาวแล้วเป็นคนขนตาตกเร็วเพราะฉะนั้นขนตาแบบนี้แหละที่จะสามารถลองมาสคาร่าได้ว่าอันไหนแบบดีหรือไม่ดียังไงนะคะก็เลยเป็นคนบ้ามาสคาร่าเป็นพิเศษบางคนบ้าลิปใช่ไหมซื้ออยู่นะแหละซื้อลิปบางคนซื้อบัชออนบางคนแบบซื้ออย่างอื่นแต่หอยหมดคือมาสคาร่ามาเลยจ้ะตอนไปญี่ปุ่นคือเหมามาสคาร่ามา7 แท่งสรุปดี3 แท่งอีก4 แท่งไม่ดีอะไรเงี้ยก็สนุกดีนะคะกับการลองมาสคาร่าเนาะ
This is my favorite. Don't talk to me, talk too busy living in your head. ทุกคนแม่มดมากินข้าวที่เซ็นทรัลชิดลมใช่ไหมเดินไปเดินมาได้บอดี้ออยล์ของเอิบเฉยเลยทางเราก็คือคลั่งบอดี้ออยล์ก็เลยสอยบอดี้ออยล์ของเอิบมานะคะตอนนี้ลด 15% เหลือ700กว่าบาทแพงมากขวดเล็กเวอร์มดอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะจะบอกว่าเคล็ดลับผิวดีและผิวเงาของมดส่วนใหญ่ก็คือแบบทาบอดี้ออยล์เสียงเท่าน้ำ น่ารำคาญมากเวลาที่เราใช้ตอนไหนเราใช้ตอนตัวเปียกนะคะก่อนที่เราจะห่อให้ตัวนี้อาบน้ำเสร็จก็คือชโลมเลยตอนตัวเปียกเสร็จปุ๊บเวลาเช็ดอย่าถูให้ซับเอาแบบนี้นะคะเพราะว่าถ้าถูแล้วบอดี้ออยล์มันก็จะหายไปมันก็จะไม่เกาะอยู่ที่ผิวเราก็ให้ซับกดเข้าไปในผิวแล้วก็ผิวก็จะแห้งนะจ๊ะBanana pizza. You like banana pizza? ทุกคนมากินข้าวเย็นนะคะที่ร้านบาลานเป็นร้านของปันแล้วก็คุณคริสหอวังร้านอยู่ใกล้ก็เลยมากินที่อาหารก็แบบเป็นอาหารแนวเฮลตี้นิดนึงแต่ว่าที่นี่เปิดแอร์หนาวตลอดเลยหนาวมาก Thank you. ขอบคุณค่ะพิซซ่าที่เนี่ยมันสามารถแบบว่าทำเป็นแบบ2หน้าในถาดเดียวได้นะคะอันนี้ก็คือเป็นแบบ Tomato pizza. I don't know. I don't remember people's name. You think I remember food's name? ไม่รู้แหละอันนี้เป็นหน้ามะเขือเทศชีสอะไรก็ไม่รู้แต่อันนี้เป็นแบบดีเซอร์ทที่มดสั่งมานะคะอันนี้ก็คือของคาวแล้วก็ตบด้วยของหวานดีมากค่ะทุกคนแล้ววันนี้ก็แบบทำตัวเป็นแบบเด็กน่ารักใส Magic. ๆเอ้ยกินสลัดนะคะอู้ใหญ่อ่ะ You can do it. เผ็ด Tabasco. ทุกคนตอนที่ยังไม่มีแฟนใช่ไหมพูดกันเล่นๆในกลุ่มเพื่อนว่ามึงเวลาไปเดทอย่าหาสั่งแฮมเบอร์เกอร์นะมันเป็นอะไรที่แบบกินแล้วแบบมุมมามากอ้าปากก็ต้องกว้างไม่สุดก็คือไม่สวยอีกอะไรเงี้ยแล้วปรากฏว่ายังไงเราไม่ได้สั่งพิซซ่าผู้ชายสั่งผู้ชายป้อนคิดดูแล้วกันว่าต้องแบบอ้าปากงับแฮมเบอร์เกอร์ยังไงให้แบบยังดูดีอยู่ คิดดู You know the perfect food? The perfect food on the first date. Soup. Seriously. You just have be all cute. but not your hair do yoga I like this. When you get comfortable with food. Fifth date. I like my hair. yeah right be confident ใช่ไหม Mom. Also don't be yourself on the first date. Banana and a pizza. Really? Is it nice? ทุกคนมันคือพิซซ่ากล้วยโรยอัลมอนด์มันดื้อมาก